ไม่ตรงหลายอย่างเพชรเผยความจริงเรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิดค่ะจากประเด็นที่หลายคนเข้าใจว่าผู้จัดการโตโน่เป็นฝ่ายติดต่อไม้ให้ไปทำงานร่วมด้วยโดยล่าสุดในวันนี้เพชรแฟนหนุ่มของไม้ได้เผยในรายการโหนกระแสเผยแชทแรกที่โตโน่เป็นคนทักหาไม้ในเรื่องของงานและยืนยันว่าคนที่ติดต่อชวนไม้ไปทำงานไม่ใช่ผู้จัดการของโตโน่โดยกรรชัยบอกว่าเท่าที่ได้ยินมาจากข่าวทั่วไปเหมือนผู้จัดการนักร้องชายเป็นคนติดต่อมาเองไม่ใช่หรือเพชรยืนยันว่าไม่ใช่ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันไม่ตรงหลากหลายอย่างพร้อมบอกย้ำว่านักร้องนั่นแหละเป็นคนติดต่อมาเองเลยโดยตรงโดยการ DM ที่ผมเล่าให้ฟังนั่นเองค่ะ